พรุ่งนี้ถ้าไม่มีคำลาเธอจะยังคงคอยตรงนั้นเพื่อฉันหรือเปล่าหากว่าฉันต้องหนีจากทุกเรื่องราวเธอจะจำคืนวันเหล่านั้นของฉันได้ไหมฝืนยิ้มทั้งที่หัวใจมันแตกสลายฝืนไว้ทั้งที่ไม่คู่ควรกับเธอแต่ฉันอยากขอร้องเธอก่อนไปให้ฉันได้มีชีวิตข้างเธออีกครั้งหากว่ามันไม่ใช่พรุ่งนี้ก็ไม่เป็นไรเก็บทุกน้ำตาถึงเวลาที่ต้องไปและครั้งนี้คงเป็นครั้งสุดท้ายโอ้ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะแล้วทำไมพวกหนูถึงอยากรู้เรื่องรีสอร์ทนั่นล่ะจ๊ะพอดีว่าพวกเรากำลังหาสถานที่เก่าแก่สำหรับทำทีสิทธ์อะค่ะแล้วพอดีไปเห็นรูปวาดพร้อมกับลายเซ็นที่รีสอร์ทนั้นพอดี ดูเหมือนว่าจะเป็นของจอมขวัญวรการกุลเขาวาดไว้เมื่อวันที่ 24 กุมภา2515ก็เลยอยากจะทราบประวัติของสถานที่นั้นนะคะแต่เรื่องที่น้าจะเล่ามันก็ไม่ได้เก่าแก่ถึงขนาดสมัยล้านนานะไม่เป็นไรเลยค่ะ ตระกูลนรการกุลเป็นเศรษฐีเก่าเมืองเชียงใหม่ เปิดธุรกิจค้าขายจนขยายเป็นรีสอร์ทสมัยคุณตาก็รุ่นเดียวกับจอมขวัญนั่นแหละ แต่ยุคที่รุ่งเรืองที่สุดก็เป็นยุคของคุณทวดกับคุณจอมทัพคุณตาทำงานอยู่ที่รีสอร์ทตั้งแต่สมัยอายุ 17เลยทำให้รู้บางอย่างที่ตระกูลนั้นพยายามปกปิดไว้ ก็เรื่องของเจ้าของรูปวาดนั่นแหละรีสอร์ทถูกบริหารโดยคุณจอมทัพกับคุณปิยดานรการกุลมีทายาท3 คนเป็นชาย2 หญิง 1จอมเดชเป็นพี่ชายคนโตก็ออกไปรับราชการส่วนจอมพลเป็นแฝดพี่ของจอมขวัญนั่นก็ไม่เอาธุรกิจอะไรเลยความหวังของพ่อแม่ก็เลยมาตกอยู่ที่จอมขวัญลูกสาวคนเล็กที่เป็นคนหนูเอาแต่ใจพอจบมัธยมปลายคู่แฝดก็ไปเรียนต่อที่เมืองนอก ช่วงนั้นข่าวก็เงียบไปพักใหญ่ กลับมาอีกทีก็เปิดตัวแฟนคนไทยที่ไปเจอกันที่อังกฤษ ตอนนั้นนะฮือฮากันทั้งจังหวัดเพราะจอมขวัญมีแฟนเป็นผู้หญิง ผู้หญิงคนนั้นน่ะบ้านมีฐานะ เป็นลูกเศรษฐีร้านทอง ถ้าจำไม่ผิดเหมือนจะชื่อกรกวีหรือกวีกรอะไรนี่แหละ แต่สมัยนั้นก็ยังไม่เปิดกว้างเหมือนตอนนี้ แน่นอนว่าที่บ้านน่ะรับไม่ได้ เพราะกลัวว่าจะทำให้ครอบครัวอับอายเสื่อมเสียชื่อเสียง จอมขวัญก็เลยยื่นข้อเสนอว่า จะรับช่วงธุรกิจต่อ แต่แลกกับที่บ้านต้องยอมให้คบกันอย่างเปิดเผย แต่คุณปิยดาก็ยังทำใจยอมรับไม่ได้ คุณปิยดาก็เลยคิดว่าจะไปเกลี้ยกล่อมลูกชายทั้งสองให้มารับช่วงบริหารรีสอร์ท แต่ก็ไม่มีใครยอม
ผ่านไปไม่นาน ก็ต้องยอมอ่อนข้อให้กับลูกสาวคนเล็ก ซึ่งนั่นก็เป็นเหมือนจุดเริ่มต้นของเรื่องราวทั้งหมด จอมขวัญใช้รูปวาดฝีมือตัวเอง ตกแต่งห้องโถงทั้งหมด ช่วงนั้นจอมขวัญก็ไปหากับกรกวีเป็นประจำคบกันอยู่หลายปี แต่การคบกันก็ไม่ได้ราบรื่น มีปากเสียงถึงขั้นลงไม้ลงมือกันอยู่หลายครั้งพอคุยเรื่องการแต่งงานกรกวีก็เริ่มตีตัวออกห่าง พอถูกทิ้ง ทางบ้านก็ลุมประณามซ้ำเติม ก็มีแต่จอมพลเนี่ยแหละ ที่คอยปลอบแล้วก็เป็นที่ปรึกษาให้กับน้องปิยดาหวังจะเปลี่ยนใจลูกสาว เลยพาดนัยลูกชายของเพื่อนมาแนะนำให้กับจอมขวัญหวังจะดามใจ แต่จอมขวัญก็อาละวาดหนักกว่าเดิม ดอกไม้สวยๆสำหรับน้องจอมขวัญคนสวยนะครับ พี่ดนัยเอาดอกไม้มาให้ อย่าเสียมารยาทสิยายขวัญยายขวัญ ขวัญบอกแม่แล้วใช่ไหมว่ามันไม่มีใครมาแทนที่พี่กอดได้ แม่พาคนของแม่กลับไปเถอะค่ะ ก็ลองคุยกับพี่เขาดูก็ไม่เสียหายอะไรนี่ อย่าทำให้ฉันขำหน้าดินี่ลูกชายเพื่อนสนิทฉันนะเข้าใจไหมยายขวัญ ออกไปเดี๋ยวนี้นะบอกให้ออกไปไงยายขวัญ แม่ก็รู้ว่าหนูไม่ชอบอะจะพามาทำไมวะตั้งสติยายขวัญตั้งสติเดี๋ยวนี้ยายขวัญตั้งสติ ใจเย็นก่อน อย่าไปยุ่งกับฉันกลับบ้านไปเดี๋ยวนี้นะจอมพลดูน้องเธอเลยนะออกไป ใจเย็นก่อน บอกให้ออกไปไงนี่มันก็ดูสิ ใจเย็นก่อน พี่กอนเขาไปไหนอะหนูไม่ดีตรงไหนหรอคะทำไมพี่กอนเขาไม่มาหาขวัญเลยอะ ตอนแรกเหมือนจอมขวัญจะเริ่มถอดใจเรื่องกรกวี แต่ไม่รู้จู่ๆทำไม จอมขวัญก็ไปหากรกวี จนเจออยู่กับใครรู้ไหม พี่บุญธรรมที่แม่รับมาเลี้ยง พี่กรณ์ขวัญแก ขวัญถอยไปอย่ามายุ่งกับคนของพี่ นี่พี่กรณ์ปกป้องมันเหรอคะบ้านฉันดูแลแกอย่างดี นี่คือสิ่งที่แกตอบแทนฉันเหรอหน้าด้านมีปัญญาหาเองแล้วใช่ไหมอะถึงต้องมาแย่งของคนอื่นอย่างเงี้ย ขวัญแต่เราเลิกกันแล้วนะ อีกอย่างเขาก็ไม่ได้แย่งของใครด้วย แต่ขวัญไม่เคยเลิกกับพี่กรณ์ถ้าพี่กรณ์อยากเลิกกับขวัญ ขวัญจะฆ่าตัวตาย เลิกสักทีเถอะนะ นิสัยที่อะไรไม่ได้ดั่งใจแล้วก็ขู่จะฆ่าตัวตายเนี่ยโตแล้วนะขวัญ หัดยอมรับความจริงบ้าง พี่กรณ์จะไม่กลับมาหาขวัญจริงๆใช่ไหมคะ แกขวัญใจเย็นก่อนขวัญ ขวัญใจเย็นก่อนนะ พี่ยอมแล้ว พี่ยอมแล้ว ขวัญกลับไปรอพี่ที่บ้านก่อน เดี๋ยวพี่จะตามไป จอมขวัญเรียกร้องความสนใจได้สำเร็จ จนทำให้กรกวีกลับมา แต่คนมันหมดรักแล้วอ่ะ กลับมาไม่นานก็หนีไปเหมือนเดิม จอมขวัญเสียใจจนเสียสติ พยายามทำร้ายตัวเอง ทั้งกรีดข้อมือ ทั้งกินยาเกินขนาด จนทำให้คุณปิยดา ต้องตามกรกวีกลับมาหา ขวัญหยุด พอได้แล้ว คุณ พ่อแม่ ใครก็ได้ ช่วยด้วย ช่วยเรียกรถพยาบาลทีครับ จอมขวัญจอมขวัญเป็นใครนะลูกจอมขวัญขวัญลูกขวัญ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 เกิดอะไรขึ้นกับน้องเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นกับน้องขวัญลืมตาลูกขวัญดูหน้าแม่นะขวัญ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 จะต้องได้ลูกกันถึงได้ขวัญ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 คุยกับพ่อก่อนนะลูกขวัญไม่เป็นไร พี่
พี่กรณ์กลับมาหาขวัญแล้วอย่าทิ้งขวัญไปอีกนะ กรกวีได้ของขวัญสีเลือด เป็นชีวิตอดีตคนรักในวันเกิดของตัวเอง ส่วนจอมพลก็เสียใจที่ช่วยน้องไม่ทัน หนีไปบวชไม่ศึก แล้วกรกวีเขาทำยังไงต่อเหรอคะ ก็ขอขมาพ่อแม่จอมขวัญแล้วก็ทิ้งทุกอย่างที่เกี่ยวกับบ้านหลังนั้น ไปกินอยู่กับชู้นั่นแหละ ขนาดงานศพของแฟนตัวเองแท้ๆยังไม่มีแม้แต่พวงหรีดเลย ไม่รู้ว่าที่น้าเล่าไปนี่พอจะไปทำงานวิจัยได้ไหม ดูมันเป็นเรื่องไร้สาระยังไงก็ไม่รู้ ไม่ไร้สาระเลยค่ะ พวกเราได้ข้อมูลเยอะมาก ขอบคุณนะคะ แล้วหลังจากที่จอมขวัญตายตระกูลเขาเป็นยังไงต่อล่ะคะ จอมเดชก็ไปทำงานที่กรุงเทพไต่เต้าจนเป็นข้าราชการระดับสูง แต่พออำนาจอยู่ในมือ ก็แอบกินใต้โต๊ะจนโดนคดี ถูกจับติดคุก พ่อแม่ก็แก่มากแล้ว ลูก3 คนก็พึ่งไม่ได้สักคน ก็เลยยอมขายธุรกิจให้กับเจ้าของคนปัจจุบัน แล้วก็ตอมใจตายตามไปนั่นแหละ แล้วตอนนี้พระจอมพลบวชอยู่ที่ไหนเหรอคะ มีคนเห็นท่านบิณฑบาตอยู่อีกอำเภอหนึ่งนะ แต่หลังจากนั้นก็ไม่มีใครเห็นท่านอีกเลย แล้วจอมเดชเขาติดคุกอยู่ที่ไหนเหรอคะ ตายในคุกเกือบ10 ปีแล้ว แล้วจุดที่จอมขวัญเขาฆ่าตัวตายอยู่ที่ไหนเหรอคะคุณน้า ตายคาบ้านพักตากอากาศของตระกูลนั่นแหละแต่นี่อย่าคิดไปเลยนะ จอมทัพปลูกบ้านพักตากอากาศไว้กลางป่าหลังรีสอร์ท พอครอบครัวนี้ตายหมด บ้านก็ถูกปล่อยรกร้าง จนคนเขาลือกันว่าเป็นบ้านผีสิง นี่เฮี้ยนถึงขนาดมีหลายคนเข้าไปลองดีแล้วกลับออกมาไม่ได้อีกเลยนะ เพราะหลงอยู่ในป่าเปรตอะ อัปเดตแป๊บนะคะคุณน้าใช่บ้านหลังนี้ไหมคะ ใช่ บ้านหลังเนี้ยแหละ จอมขวัญวาดรูปนี้เป็นรูปสุดท้ายก่อนตายอะ แล้วถ้าพวกเราอยากจะเข้าไปที่นั่น คุณน้ามีพรานป่าแนะนำพวกเราไหมคะ โอ้ยไม่มีใครกล้าเข้าไปแล้ว ก็คงจะมีแต่พระธุดงค์รูปเดียวที่บำเพ็ญศีลอยู่ในป่าเป็ดนั่นแหละที่อยู่ได้ แต่น้าเคยได้ยินมานะ ว่ามีพวกกล้าท้าผีผูกเชือกนำทางเอาไว้นี่ถ้าอยากเข้าไปจริงๆลองเข้าไปตามเชือกนำทางดูสิป่าเป็ดอยู่หลังรีสอร์ทนี่เอง ถ้าเกิดว่าปุณอยากเปลี่ยนใจ แล้ววินคิดว่าวินสู้กับผีจอมขวัญคนเดียวไหวหรอ วิน ตื่น ให้ฉันได้